ผมในโรงเรียนไม่ใช่คนป๊อปไม่ใช่เป็นจุดสนใจเราก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าเราเกิดมาเราอยู่ในโรงเรียนที่สังคมมันไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องใครป๊อปปูล่าไม่ได้ให้ value ในเรื่องนั้นไม่ได้ให้ value ในเรื่องนั้นเลยแต่ให้ value ในคำว่าเพื่อนเนี่ยเป็น EP หนึ่งที่พี่เห็นตัวตนชัดเจนอันหนึ่งมากในทุกบทสนทนาคือเพื่อนและเพื่อนดีใจมากนะตอนนั้นที่มีทุกคนอยู่เพราะปกติผมจะไม่เปิดให้ใครเลยแล้วผมจะเก็บเรื่องทุกเรื่องไว้กับตัวเองก็ไม่ได้พูดกับเพื่อนนะแต่ว่าวันนั้นกลับมาบ้านแล้วเปิดรูปดูก็แบบรู้สึกแบบกูรักพวกมึงมากหลักมากสวัสดีครับผมโจปารานเชนผิดตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์ครับวันนี้เราเชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเชียร์ทีมฟุตบอลที่ไม่โอเคเท่าไหร่มาภูบินครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่ไหมคุณเชียร์ลิเวอร์พูลทีมที่คนไทยรักครึ่งนึงแหละแต่ก็อีกครึ่งนึงก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะก็แดงเดือดทีไรก็ขึ้นเทรนตีกันทั้งวันทั้งเมืองแล้วคุณตีไหมอ๋อผมใช้คำว่าเดี๋ยวนี้ตามแบบห่างๆครับผมดูบอลมานานยังอยากจะใช้คำว่านานไหมก็ใช้คำว่าไม่นานแล้วกันครับผมคือผมดูบอลเนี่ยเพราะว่าที่บ้านเพราะว่าเพื่อนคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบบอลด้วยพี่เอาเหรอใช่เพราะว่าเราเล่นไม่เก่งก็เลยไม่ชอบมันซะใช่คือตอนสมัยประถมนะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นอย่างนี้ก็คือเพื่อนก็จะไปสนามฟุตบอลไปเตะบอลกันแล้วด้วยความที่ว่าเราอยากอยู่กับเพื่อนเราก็ไปเตะบอลด้วยแต่เราไม่เก่งดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มันเป็นท็อปิกที่เพื่อนเขาคุยกันทุกวันเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องใช่แล้วผมก็เลยเหมือนเห็นพ่อดูบอลตั้งแต่เด็กแล้วพ่อเขาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วผมก็แบบคุณพ่อเชียร์ทีมนี้มากครับเมื่อกี้พูดว่าเชียร์ทีมไม่ดีคุณพ่อเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยไม่เป็นไรผมเรื่องปกติพี่ผมก็เลยแบบโอเคถ้าเราจะคุยกับเพื่อนรู้เรื่องเราจะคุยกับคนนู้นคนนี้รู้เรื่องเราต้องปักหลักก่อนว่าเราจะเชียร์ทีมอะไรเราก็เลยเลือกเชียร์ทีมเดียวกับที่บ้านครับก็เลยได้เริ่มมาดูครับผมจะเป็นสายต้องดูตามทุกแมตช์ไหมไม่ครับผมไม่ก็คือถ้าตอนเด็กๆพ่อดูแมตช์ไหนก็จะดูแมตช์ด้วยแต่ก็จะแบบจะดูแบบตั้งใจดูบ้างไม่ตั้งใจดูบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วใจเหมือนมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นตั้งแต่แรกเพราะผมเป็นคนที่ใช้เท้าไม่เก่งเลยอะไรที่เป็นทักษะที่เกี่ยวกับการใช้เท้าผมทำแทบไม่ได้เลยทำไมอ่ะตั้งแต่เด็กเหรอใช่ครับเหมือนแบบเราแค่ไม่ถนัดฮะเราถนัดแบบการใช้มือมากกว่าอย่างเช่นแปลกมากเลยแบบผมดูบอลแต่ผมเล่นบาสแต่ผมไม่ดูบาสแปลกจริงผมเป็นเด็กเล่นบาสแต่ผมไม่ดูบาสแต่ดูบอลแทนเพราะว่าเพื่อนดูโลจิกคุณแปลกมากเด็กวิศวะแต่จะชอบเล่นบาสมากกว่าใช่ครับใช่แต่ว่าดูฟุตบอลคุณประหลาดจริงๆนะ แล้วคุณเป็นเวอร์ชันนี้มาสมมติพี่ดูบอลใช่ไหมโอเคแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะแข่งกันใช่และสุดสัปดาห์ไหนที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลแพ้วันจันทร์กูจะมีความสุขมากในการไปเจอเพื่อนๆใช่ผมรู้สึกว่าความสนุกในการดูบอลของผมในวัยเด็กคือการขิงกับเพื่อนและการถ้าพูดตรงๆแบบง่ายๆก็คือการด่าเพื่อนเอ้ยกูชนะเว้ยอย่างเช่นโอ้พูดอย่างงี้พี่จะเคืองไหมเนี่ยไม่เคืองอย่างเช่นตอน70อย่างเงี้ยกูเคืองแล้วเนี่ยตอน70น่ะคือแบบผมกับพวกรุ่นพี่ที่เชียร์แมนยูอ่ะก็แบบก็ด่ากันไปด่ากันมาเรื่องนี้เป็นเดือนเลยผมก็จะแบบขิงไปเล่นๆไม่ว่าเขาจะเถียงอะไรมาหรือพูดอะไรมาผมก็จะตบด้วยกัน70แต่พวกกูจะชนะ70นะเป็นพวกฝ่ายอดีตอ่ะผ่านมานานแค่ไหนแล้วก็พูดแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ culture การดูฟุตบอลเพราะว่ามันสนุกกับตัวแฟนๆด้วยหมายถึงว่าการที่เราชอบทีมนึงและการที่เราได้มี interaction กับเพื่อนๆกับคนรอบข้างในสังคมเนี่ยมันทำให้การดูบอลมันสนุกนอกจากการดูบอลภูวินเป็นเด็กที่เติบโตมากับการทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นศิลปินยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าถามว่าเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ถือว่าเด็กแล้วนะ15เป็นร้องเพลงแล้วค่ะ16เล่นละครเรื่องแรกแต่คุณภูวินเนี่ยตั้งแต่10 11
ใช่ครับเข้าไปแคสโฆษณาแล้วใช่ครับใช่ครับมันสำหรับเด็กในวัยนั้นที่ต้องตระเวนเป็นแคสคอลมีคนโทรมาตามนู่นนี่นั่นอ่ะใช่มันมีความสุขและความไม่สนุกปนกันอยู่ไหมโอ้สุดๆครับผมรู้สึกว่าความสุขณตอนนั้นคือการที่ได้ออกจากบ้านได้เจอนู่นเจอนี่ได้ทำงานแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทรมานที่สุดสำหรับเด็กณตอนนั้น คือไม่ใช่การที่เราไม่ได้งานหรอกเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องหรอกว่า การล้มเหลวหรือการล้มหรือการที่แบบผิดหวังมันคืออะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราทำเพราะสนุกแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทรมานที่สุดณตอนนั้นของผมคือการรออย่างเช่นถ้าใครเป็นสายแคสก็จะพอรู้อยู่ว่าเวลาไปแคสทีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณไปรับบัตรคิวแล้วคุณก็นั่งรอไป 3-4 ชั่วโมงซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเพราะมันก็มีอีก100 คนอยู่ข้างหน้าคุณที่จะต้องไปแคสด้วยแต่สำหรับเด็กอายุ11การที่นั่งรออยู่เฉยๆ3 ชั่วโมงมันคืออะไรที่ทรมานมากแต่เราก็รู้สึกว่ามันสนุกที่เราได้ออกจากบ้านได้ทำนู่นทำนี่ได้ทำสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆแล้วเด็ก11ในวันนั้นอ่ะโอเคไอ้แคสงานได้มันก็โอเคได้เล่นและแฮปปี้เนาะใช่ครับแต่พี่เชื่อว่าในวันนั้นอ่ะจำนวนแคสไม่ได้ต้องมากกว่าโอ้สุดๆครับผมแล้วมันคุยกับตัวเองยังไงในวันที่แบบไปนั่งรอ 3-4 ชั่วโมงแล้วไม่ได้งานผมณตอนนั้นยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าท้อเพราะในความเป็นเด็ก10-11มันยังไม่รู้จักคำว่าท้อมันยังไม่รู้จักคำว่าล้มเหลวมันแค่มีอะไรให้ทำเราก็ทำแต่ถ้ามันสนุกเราก็ทำถ้ามันไม่สนุกเราก็เลิกทำเหมือนภาษาเด็กทั่วไปที่ไปโรงเรียนแล้วมันสนุกเพราะมีเพื่อนอยากไปโรงเรียนวันไหนเรียนเยอะเรียนเบื่อหรือว่าดาวจากเพื่อนไม่เล่นด้วยก็จะรู้สึกว่าไม่อยากไปโรงเรียนผมรู้สึกว่าสำหรับเด็กในวัยนั้นมันมีอยู่แค่นั้นเลยดังนั้นมันยังไม่ได้มาคิดมากเรื่องว่าอยากจะเป็นอยากจะนู่นนี่นั่นมันคือแค่สนุกนะตอนนั้นแต่มีมุมกับการชอบคำเมื่อกี้มากคือในวัย10-11เนี่ยไม่ได้มาคิดเพราะว่าเราไม่รู้จักคำว่าท้อแต่พอโตขึ้นมาชีวิตแม่งสอนคำว่าท้อให้เราเลยใช่ครับคือเหมือนพอเราโตขึ้นเนาะเราก็เข้าใจโลกมากขึ้นและนอกจากที่จะเข้าใจโลกมากขึ้นเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึกมันคืออะไรสำหรับเด็ก10-11มันอาจจะเป็นแค่ความเหนื่อยหรือว่าความไม่สบายใจที่เราอธิบายไม่ถูกแต่พอเราโตขึ้นแล้วเรามาย้อนคิดทีหลังเราก็มีคำที่สามารถอธิบายความรู้สึกนั้นได้อย่างเช่นคำว่าท้อคำว่าเหนื่อยคำว่าเบื่อซึ่งถามว่ามันมีท้อไหมมันก็มีครับเพียงแค่ว่าเราในณตอนนั้นไม่ได้รู้สึกภูวินเคยเล่าว่าจริงๆก่อนที่จะมาทำงานกับ Grammy มันเป็น Third Time Lucky เนอะคุณมาแคสกับ Grammy 3 รอบแล้วเป็นครั้งที่3ถึงได้และก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือแทบจะล้มเลิกมาหลายครั้งแล้วมากๆครับมันไอจุดที่อยากจะล้มเลิกมันมีเหตุการณ์ไหนไหมที่รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วว่ะถ้าเหตุการณ์หนึ่งที่ชัดที่สุดที่อยากจะล้มเลิกคือละครเวทีเรื่อง The Sound Music ครับซึ่งจริงๆแล้วตอนที่ผมอยากล้มเลิกไม่ใช่ตอนที่แคสด้วยแต่เป็นตอนที่เราได้บทแล้วด้วยซ้ำแล้วมาซ้อมเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งนี้มาประมาณ2 ปีครับผมด้วยความเป็นละครเวทีมันซ้อมเยอะและโดยเฉพาะการที่เราเป็นเด็กแน่นอนมันต้องซ้อมเยอะกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่ทำงานเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องผู้ใหญ่ต่อให้จะมาอธิบายมาคุยกับเราดีๆมันก็ไม่มีทางที่เราจะไปเก็ตเท่ากับคนที่ทำงานมาแล้ว10 กว่าปีดังนั้นเราก็มาซ้อมเกือบทุกวันเป็นระยะเวลา2 ปีและตอนนั้นที่ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราทำเพราะมันสนุกหรือไม่สนุกอ่ะการที่ต้องมาทำอะไรซ้ำๆแบบนี้2 ปีช่วงแรกมันสนุกแหละแต่พอมันเริ่มเป็นรูทีนไปเรื่อยๆมันเริ่มมีความรู้สึกว่ามันเป็นรูทีนอ่ะมันเริ่มหมดความว้าวหมดความสนุกกับตรงนั้นแล้วดังนั้นตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกเหมือนท้อเพราะว่าเราไม่ได้สนุกกับตรงนี้แล้วอะเราเหมือนตั้งคำถามว่าแบบทำไมหลังเลิกเรียนต้องรีบมาซ้อมที่ซ้อมทำไมเราไม่อยู่โรงเรียนไม่เล่นกับเพื่อนล่ะ
แต่พอมามองย้อนกลับมาเรากลับรู้สึกว่าดีใจมากที่เราได้ทำสิ่งนี้เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ถึง 0.01% ของเด็กที่อายุ 10 11 12 จะมาบอกว่าฉันเคยได้อยู่ในโปรดักชันระดับประเทศและได้ทำสิ่งนี้แล้วพี่จำได้ว่าเราลงรูปแล้วพี่เห็นความสุขของเด็กที่ได้ไปโปรโมทไปถ่ายรูปกับพี่สรยุทธ์โอ้ใช่ พี่ไบรท์ครับแล้วเขียนแคปชั่นว่าตื่นเต้นมากเลยได้เจอพี่ไบรท์ตัวจริงมันเห็นความสดใสของช่วงวัยนั้นเหมือนกันนะครับผมคือมันเหมือนกับว่ามันก็จะสนุกช่วงไหนที่มันสนุกมันจะสนุกสุดๆไปเลยแต่ช่วงไหนที่มันเริ่มรู้สึกเบื่อหรือมันเริ่มรู้สึกท้อโมเมนต์นั้นก็จะไม่ได้ถูกเอามาไว้ในสื่อหรอกเพราะว่าแน่นอนโซเชียลมีเดีย Instagram มันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่คนปกติจะมาแชร์ด้านลบของชีวิตตัวเองส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นใช่มันเป็นพื้นที่ที่จะมาโชว์ความเป็นบวกความสุขของเราซึ่งณตอนนั้นมันก็สนุกจริงๆการที่ได้ไปเดินสายการที่ได้ทำนู่นทำนี่ผมเลยรู้สึกว่าดีใจมากในวันนี้ที่เราได้ทำสิ่งนั้นออกมาอย่างนั้นถ้า Instagram มันไม่ใช่พื้นที่เก็บในการปล่อยพื้นที่ความทุกข์เวลาความทุกข์ในชีวิตของภูวินปัจจุบันก็ได้นะครับเราเก็บมันยังไงเราปล่อยมันยังไงผมเป็นคนที่จะต้องใช้คำว่าผมมีความเป็นโลจิกสูงมากสูงเกินคุณวิศวกรใช่สูงเกินนะผมแล้วผมจะเป็นคนที่ผมจะไม่ค่อยแชร์เรื่องส่วนตัวกับใครคนที่ผมพูดได้ว่าเป็นแบบเพื่อนสนิทจริงๆที่รู้เรื่องทุกอย่างของผมมันแบบมันน้อยมากๆไม่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากแชร์แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะไปเป็นภาระของคนอื่นและปัญหาซะส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าเราจัดการเองได้แล้วจัดการเองได้จริงใช่ไหมฮะ 90% จัดการเองได้ครับแต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบางครั้งเราก็ต้องหาใครสักคนที่จะมาแชร์เรื่องพวกนี้ก็จะมีกลุ่มก้อนเพื่อนสนิทกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กๆไหมฮะเลยเพื่อนตั้งแต่เด็กๆก็ยังมีอยู่ครับผมแล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็น้อยมากพาร์ทหนึ่งที่เราคุยกันก่อนเข้ารายการที่แบบว่าพี่ได้ไปเป็นนักสืบ IG ในชีวิตคุณเนี่ยนะ ถูกต้องไหมพี่เห็นทุกคนรู้แล้วภูวินเคยสัมภาษณ์ว่าเข้าวงการมาเพราะว่าเคยแบบไปตามส่งน้องคนหนึ่งที่ทำงานโฆษณาอยู่แล้วไปแคสแล้วคุณก็ถูกเรียกเข้าไปแคสงานโฆษณาแล้วคุณก็ได้แคมปัสใช่ขนมแคมปัสน้องสาวคนนั้นที่คุณพูดก็คือมินนี่ครับผมซึ่งพี่ไปดูแล้วแบบพี่เห็นความน่ารักเวลาวันเกิดมินนี่เราก็จะโพสต์แฮปปี้เบิร์ธเดย์แต่คุณเป็นลูกคนเดียวแหละแต่ว่าใช่คาลิฟายก่อนไม่ใช่น้องสาวแท้ๆเป็นแม่ของน้องมินนี่เป็นเพื่อนร่วมงานกับพ่อที่ทำงานด้วยกันมาหลายปีมากแล้วบ้านสนิทกันดังนั้นพอผมมีลูกพอคุณมีลูกเหรอพ่อมีลูกเอาแล้วพ่อมีลูกแฟนคลับครับจริงๆแล้วอย่าอันนี้ความลับอย่าไปบอกใครโอเคครับผมตอนแรกจะไม่มีเรื่องนั้นเนี่ยหยอกคือพอพ่อมีผมก็ได้เจอกับคุณแม่ของน้องมินนี่กับคุณพ่อน้องมินนี่ตั้งแต่ตอนผมเกิดเลยดังนั้นพอฝั่งบ้านเขามีลูกเราก็อยู่กับเขาตั้งแต่วันที่เขาออกมาจากโรงพยาบาลมันเลยเห็นภาพความน่ารักของพี่ชายเราอยากรู้ว่าเวลาภูวินเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องเป็นยังไงผมเป็น จะบอกเป็นพี่ชายที่แย่ก็ได้ คือผมด้วยความเป็นผมอยู่แล้วว่าผมอย่างที่บอกผมจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยแชร์กับใครดังนั้นผมจะเป็นคนที่เวลาอยู่กับน้องเราจะไม่ค่อยคุยเรื่องส่วนตัวกันครับแต่รู้เรื่องส่วนตัวของกันและกันนะแต่จะไม่ค่อยคุยกันครับผมแต่เหมือนกับว่าจะคอยอยู่ในชีวิตของกันและกันคอยชี้นำคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเขายังมีเราอยู่มีเหตุการณ์น่ารักเล่าให้ฟังบ้างไหมนอกจากใน IG ซึ่งในแคปชั่นเวลาคุณเขียนมันน่ารักนะแล้วมันน่ารักเพราะว่าหนึ่งคือเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่พี่น้องโอเคอาจจะไม่ใช่พี่น้องที่สายเลือดแต่ว่าพอมันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆมันเห็นความห่วงใยมันเห็นความรักของพี่คนหนึ่งที่ให้กับน้องนั้นมันมีเหตุการณ์น่ารักไหมมันมี2 อย่างเลยถ้าผมจำได้ชัดๆนะ
อย่างแรกคือเวลาผมอยู่กับน้องเนี่ยตอนเด็กๆนะผมทำน้องร้องไห้เกือบทุกวัน คุณเป็นคนไม่ดีนะ ไม่คือผมมันไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกก็ผมขอเบมน้องด้วยนิดนึงน้องเป็นคนเล่นแรงแล้วผมด้วยความเป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายผมก็เล่นแรงกลับแต่ทีนี้ ฟังดูแปลก มันเป็นแบบเด็กผู้ชายผมก็จะเล่นแรงกลับคือน้องเขาชอบแบบตอนเด็กๆน้องก็ชอบเล่นตีผมเล่นดูนี่นั่นเขาตีผมทีนึงผมก็ตีกลับแต่ทีเนี้ยเรื่องกินข้าวก็จะแย่งเงินกินแล้วพอ ๆแย่งกันกินคืออะไร เหมือนกับแบบฟิลพี่น้องอะครับผมถ้าผมไปร้านอาหารอย่างเงี้ยผมสั่งอะไรแล้วน้องสั่งอีกอย่างแต่ผลสุดท้ายน้องจะไม่กินสิ่งที่ตัวเองสั่งน้องจะมากินของเราเราก็แบบไม่ให้กินทำไมก็กินของตัวเองดิกินที่สั่งสิแล้วก็เหมือนก็ตีกันเล็กๆน้อยๆครับผลสุดท้ายก็จะจบด้วยการน้องร้องไห้ผู้ชนะ ภูวินผู้ชนะ ใช่จนกระทั่งผมจำได้พ่อแม่ผมคุยว่าแบบนี่ถ้าทำน้องร้องไห้บ่อยๆอ่ะเดี๋ยวแม่ของน้องจะไม่พามาเจอแล้วนะซึมเลย ผมก็ซึมไปเลยใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วเราก็รักน้องชีวิตของภูวินเนี่ยการทำงานอย่างที่บอกเมื่อกี้เราเห็นความน่ารักความสัมพันธ์แล้วเห็นของการทำงานเพิ่มขึ้นนะการทำงานของภูวินครับจนถึงวันนี้คนรู้จักคุณมากมายแต่ว่าถ้าให้รีวิวชีวิตตัวเองสั้นๆในวงการบันเทิงจนถึงวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไรถ้าจะยกขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์สำคัญของชีวิตไหมเหตุการณ์การทำงานในเส้นทางการทำงานในวงการบันเทิงแล้วเลือกหยิบโมเมนต์หนึ่งขึ้นมาแชร์ให้ฟังควรจะนึกถึงเหตุการณ์ไหนในชีวิตการทำงานของตัวเองถ้าเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดเลยของผมคือซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้าครับอันนี้ใครหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินผมเล่าแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับแคเรียร์เราจริงๆก็คือว่าซีรีส์เรื่องนี้บทนำคือเหมาะกับปีครับผมรอบแรกเนี่ยผมแคสเป็นบทปีแล้วทีนี้พอเข้าไปแคสรอบที่2ผมก็ไม่ได้แคสเป็นบทปีละผมแคสเป็นบทอื่นแต่เรากลับรู้สึกว่าไม่รู้เพราะอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคิดว่าเราคลิกกับบทปีมากกว่าอีกตัวละครหนึ่งเราก็เลยพอแคสรอบ2เสร็จเราก็เดินไปถามผู้กำกับเลยว่าแบบขอลองอีกรอบได้ไหมอยากลองเฉยๆซึ่งพอได้ลองแล้วผู้กำกับดันชอบเราในเวอร์ชันปีและชอบเคมีของผมกับคู่แสดงก็เลยได้มาเล่นปลาบนฟ้าในบทของปีครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เหมือน trajectory career มันก็เปลี่ยนไปเลยพลิกไปเลยครับรวมถึงชีวิตก็น่าจะเปลี่ยนมากจริงๆแล้วตอนนั้นต้องบอกว่าชีวิตไม่ค่อยเปลี่ยนครับเพราะว่าโควิดใช่ซีรีส์มาในช่วงโควิดพอดีดังนั้นเรารู้สึกว่าตัวเลขมันขึ้นแต่ชีวิตเราเหมือนเดิมตัวเลขหมายถึงตัวเลข Instagram ตัวเลขทุกอย่างครับทั้ง Instagram ทั้งคนติดตามทั้งคนที่รักเรามันขึ้นแต่ว่าชีวิตเรามันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นแต่มันคือจุดสำคัญที่สุดเพราะมันทำให้คนได้สนใจเรามากขึ้นคนมองเห็นเรามากขึ้นและเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ผมได้ทำงานอื่นๆและมีโอกาสมากขึ้นจากวันนั้นอยู่ดีเด็กผู้ชายที่วิ่งแคสงานไม่ผ่านหลายๆงานก็กลับไปว่ามีงานทุกวันครับผมความสุขที่สุดของวันนี้ในการที่ตื่นมาทำงานทุกวันของเราคืออะไรความสุขเหรอครับผมรู้สึกว่าความสุขของในการทำงานของผมเนี่ยคือการที่งานผมมันไม่ซ้ำซากคือต้องยอมรับว่าผมโชคดีที่ว่าผมได้ทำงานนี้แล้วงานนี้ในแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยโจทย์แต่ละโจทย์ที่ได้ท้ายงานแต่ละงานที่ทำมันไม่เหมือนกันมันทำให้เราสนุกแล้วก็ไม่เบื่อกับมันดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าความสนุกของเรามันคือการได้เจอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาใช่อย่างเช่นการได้มาเจอพี่การได้มาคุยเรื่องตัวเองมันคือเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนดังนั้นเลยรู้สึกว่าก็ต้องเคยทำมาบ้างสิการสัมภาษณ์เคยทำครับแต่ว่าการสัมภาษณ์แต่ละที่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกที่พิธีกรแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
เนื้องานมันค่อนข้างแตกต่าง ครับ กันผมเลยรู้สึกว่าผมชอบตรงนี้ผมชอบการที่มันไม่ซ้ำซาก พิธีกรที่เชียร์แมนยูมีเยอะไหมฮะ โอ้น่าจะมีครับผมแต่ว่าคนพิธีกรที่เชียร์แมนยูแล้วก็มาคุยกับผมตรงๆแบบเนี้ยน้อย คุณตรงๆเลยเหรอ ผมยังมุฟออนจากเรื่องนี้จากคุณไม่ได้เลย เพราะเจอคุณพูดถึง70เลยผมรู้สึกว่าผมทรมานในการคุยกับคุณ โอ้ยผมขอโทษจริงๆครับผม พูดเล่นเราอยากจะชวนภูวินคุยเรื่องหนึ่งที่เป็นธีมอันใหม่ของรายการแล้วก็คุณเป็นคนแรกที่ผมจะคุยเรื่องนี้แล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยก็คือเรื่อง Time Capsule ผู้ชมเคยดู Time Capsule ไหมครับในหลายๆประเทศหรือในญี่ปุ่นหรือหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีการขุดหลุมแล้วก็นำสิ่งของที่มีความหมายของตัวเองตอนเนี้ยใส่มันเข้ามาในหลุมนั้น10 ปี20 ปี100 ปีกลับมาเปิดดูว่าเรื่องนั้นมีความหมายกับปัจจุบันและเวลาของเรายังไงวันนี้เลยอยากชวนภูวิน ครับผม ฝั่งเรื่องราวที่สำคัญลงใน Time Capsule อันนี้ ได้เลยครับ ให้คุณเลือกก่อนเลยไหมว่าเรื่องที่คุณอยากจะแชร์แล้วจะฝังมันไป จากที่เราคุยลิสต์กันคุณอยากจะฝังเรื่องอะไรใน Time Capsule ในแชร์ทูแชร์ EP นี้บ้างมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีบทเรียนความทรงจำที่มีความหมายสิ่งของความรู้สึกได้หมดเลย ถ้าจะเลือกได้เอาเป็นสิ่งของกันนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝังลงไปอ่ะมันคือมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือรูปภาพเหรอ รูปภาพทั้งหมดที่มีในโทรศัพท์เลยครับผมแบบผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยถ่ายรูปผมไม่ชอบการถ่ายรูป ไม่ชอบการถ่ายรูปถึงไม่ชอบถ่ายเองด้วยและไม่ถูกถ่ายด้วยป่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบถูก ถูก ถ่า ถ่าย ยรูป ด้วยใช่ แล้วก็ไม่ชอบถ่ายรูปเก็บเมมโมรี่ไว้ทั้งที่อยากนะแต่แค่เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าขี้เกียจเฉย ถูก ๆ ขี้เกียจที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ดังนั้นหลายๆครั้งเราจะรู้สึกผิดมากที่เราไม่ได้ถ่ายหลายๆโมเมนต์เก็บไว้ เพราะว่าครั้งหนึ่งผมเคยมานั่งไล่ดูรูปในโทรศัพท์ ซึ่งผมนานๆทำทีเพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับอดีตเลย ผมจะไม่ค่อยยึดติดกับอดีตผมจะยึดติดกับปัจจุบันกับอนาคตมากกว่าแต่พอเรากลับไปไถโทรศัพท์ ผมจำได้เลยตอนปี 2021 มั้งรูปในเครื่องเราตั้งแต่เรามีโทรศัพท์มาก็ประมาณแบบปี 2015 ครับ จนถึง 2021 ระยะเวลา 6 ปีอะผมมีรูปอยู่ในเครื่องอยู่แค่ 8,000 รูป ซึ่งสำหรับคนทำงานในวงการนี้บอกเลยว่าน้อยครับ น้อยมาก 1สำหรับคนทำงานในวงการ 2คือสำหรับคนทั่วไปก็น้อย และเรารู้สึกว่าพอเราถ่ายแล้วเนี่ยความทรงจำที่อยู่ในหัวเรากับรูปที่เราถ่ายไว้อะมันดิฟกันมากเลย เรามีความทรงจำในหัวเยอะมาก แต่ว่าเราแทบไม่ได้ถ่ายรูปเก็บมันออกมาไว้เลย แล้วเรารู้สึกว่ามันเลยทำให้รูปในโทรศัพท์ยิ่งมีคุณค่าเลยยิ่งมีความสำคัญต่อเรามากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ ความจริงมุมหนึ่งคือรูปที่ถ่ายก็คือเลือกแล้วว่าอยากจะบันทึกเหตุการณ์นี้ลงในมือถือ ใช่ก็ส่วนหนึ่งแต่ก็มาเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่ถ่ายมากกว่านี้ พอย้อนกลับไปมานั่งลิสต์ดูอ่ะมันมีเหตุการณ์ไหนไหมที่บอกเสียดายแล้วไม่ได้บันทึกไว้อ่ะมีไหมฮะ ถ้าผมเสียดายที่สุดน่าจะเป็นช่วงวัยเรียนครับปีสุดท้ายของม.5 เพราะว่าผมออกมาก่อนผมสอบเทียบแล้วเข้ามหาลัยดังนั้นปีนั้นเนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายที่เราได้อยู่กับเพื่อนอ่ะ 2-3 เดือนสุดท้ายอ่ะแต่เรากลับมีคลิปวิดีโออยู่ประมาณ 5-6 คลิปรูปอยู่ประมาณ 7-8 รูปเองในระยะเวลา 2-3 เดือนนั้นแต่เป็นระยะเวลา 2-3 เดือนที่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับชีวิตมัธยมมากที่สุดละแต่เรากลับไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เลยเสียดายมากผมเสียดายมากแต่อีกมุมหนึ่งพี่ว่าในขณะที่เรามีความทรงจำอยู่กับตัวมันก็มีความหมายอีกแบบนะเพราะว่าจะไม่มีใครสามารถลบเรื่องนั้นจากตัวภูพินได้ ครับ ก็เลยอยากจะบันทึก ใช่ ฝังลงไป อยากฝังลงไป แล้วถ้ารูปที่มีความหมายที่สุดในโทรศัพท์มือถือล่ะมันคือรูปไหน ที่เราถ่ายมันไว้แล้ว ถ้ารูปที่มีความหมายที่สุดเหรอครับรูปที่มีความหมายที่สุดมัน
มันเป็นรูปของผมที่ถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆมหาลัยเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ทำไมครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเจอเหตุการณ์ชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าแบบเราจัดการมันด้วยตัวเองได้ แต่ผลสุดท้ายเราทำไม่ได้เราจัดการมันไม่ได้ แต่วันนั้นมันมีเพื่อนของเราทุกคนที่อยู่ข้างเราแล้วพร้อมซัพพอร์ตเราครับผมรู้สึกดีใจมากนะตอนนั้นที่มีทุกคนอยู่เพราะปกติผมจะไม่เปิดให้ใครเลยแล้วผมจะเก็บเรื่องทุกเรื่องไว้กับตัวเองแต่ในวันนั้นที่มีเขารับฟังแล้วเขาเข้าใจเรากลับรู้สึกว่าเราโชคดีมากๆเลยที่มีคนตรงนั้นอยู่ก็เป็นรูปถ่ายวันนั้นถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆใช่ก็เลยถ่ายเลยก็เลยแบบถ่ายเป็นอยู่งานที่มหาลัยอยู่งานที่จุฬาถ่ายเลยแล้วก็ไม่ได้พูดกับเพื่อนนะแต่ว่าวันนั้นกลับมาบ้านแล้วเปิดรูปดูก็แบบรู้สึกแบบกูรักพวกมึงมาก หลักแบบหลักมากๆแล้วไม่รู้จะหาคำอธิบายยังไงแต่ว่าก็คือโมเมนต์ที่เรารู้สึกประทับใจกับเพื่อนๆแล้วประทับใจกับทุกอย่างมากๆแล้วเพื่อนมหาลัยกับเพื่อนมัธยมเนี่ยมักจะแบบมีมุมประหลาดกับชีวิตพวกเราเสมอเนาะครับมันเป็นช่วงแบบอย่างของพี่เองอ่ะมันเป็นช่วงที่เราจะอกหักเราจะแบบว่าทำคะแนนสอบไม่ดีเราไปทะเลาะบ้าบอกับเพื่อนคนนั้นใช่ใช่ใช่ไหมแล้วมันก็จะจำมันถึงวันนี้แล้วก็จะเห็นภาพคนกลุ่มนั้นอยู่เสมอเลยครับขนาดผมเรียนมหาลัยก่อนคุณตั้ง20 ปีได้นะ ผมก็ยังไม่ลืมครับแม้แต่วินเล่าเมื่อกี้พี่ก็แอบเห็นความอิโมชันอลในความรู้สึกเยอะมากเลยใช่ไหมใช่ครับแล้วยิ่งผมเป็นคนที่ชอบปิดอิโมชันนอลตัวเองมากๆเลยจนกระทั่งวันนั้นเนี่ยแหละเป็นวันที่เหมือนเราปลดล็อกตัวเองแล้วเรารู้สึกทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถโชว์อิโมชันให้คนอื่นได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาซึ่งเป็นเรื่องดีมากนะครับมันไม่ใช่ทุกวันที่ต้องแข็งแรงอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นเราคือแข็งแรงทุกวันถึงไม่แข็งแรงก็บังคับตัวเองแข็งแรงโอ้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องบังคับตัวเองก็ได้ว่าวันนี้ต้องอ่อนแอหรือแข็งแรงอย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าเป็นผมแต่ก่อนผมจะพูดด้วยหน้านิ่งๆมากผมจะเล่าโดยที่ไม่มีอิโมชันเลยคือจะตัดมันทิ้งไปเลยแต่วันนี้รู้สึกโอเคกับการที่เล่าแล้วมีอิโมชันกับมันชีวิตมันสอนเราทุกวันเนาะครับใช่โอ้ถ้าสมมติไอ้เรื่องนี้ถูกฝังลงไปในแคปซูลน่ะแล้วอีก20 ปีคุณมาเปิดดู EP เนี้ยพี่ว่ามันจะอีกมูดนึงเหมือนกันนะใช่ใช่เพราะว่าเราก็จะโตขึ้นทุกปีแล้วถ้าสมมติว่าในวัยเนี้ย21 ปีป่ะครับครับผมคุณอายุ21 ปีถ้าคุณต้องฝังบัคเก็ตลิสต์ตัวเองในตอนเนี้ยวินมีไหมวินชอบทำบัคเก็ตลิสต์ไหมสิ่งที่ต้องทำก่อนตายหรือก่อน30ก่อน40อะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มีบัคเก็ตลิสต์ครับไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยแต่ว่าถ้าสิ่งที่ต้องทำก่อนตายเหรอเอาเป็นโกอย่างหนึ่งก่อนแล้วกันอย่างหนึ่งที่แบบอยากทำนะคิดตั้งแต่เด็กแล้วก็คืออยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยู่แล้วนี่คิดตั้งแต่เด็กเลยเหรอคิดตั้งแต่เด็กเลยรู้สึกว่าอยากมีครอบครัวแล้วอยากมีลูกไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็นเพราะเป็นลูกคนเดียวไหมเกี่ยวไหมน่าจะด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเห็นครอบครัวที่อบอุ่นของเราแล้วเราเห็นพ่อเราเป็นผู้นำชีวิตเรามาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำแบบที่พ่อแม่เราทำให้เราให้ใครสักคนบ้างก็เลยรู้สึกว่าอยากมีลูกทั้งที่แล้วจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนไม่ชอบเด็กเดี๋ยวมันเปลี่ยนเชื่อพี่ก็ไม่เพิ่งมีลูกให้5 ขวบความคิดเปลี่ยนตลอดแต่เราอยากมีครอบครัวแล้วมีลูกในวัย21นะไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่นะตอนนี้แต่มันเป็นความโกในอนาคตอยู่แล้วเอาเป็นความคิดครับไม่ได้บอกคุณเดียวที่คุณจะมีลูกเป็นแค่ความคิดครับครับผมใช่แสดงว่าเป็นคนรักครอบครัวครับผมเป็นคนรักคนรอบตัวมาก
ถึงแม้จะไม่ค่อยพูดเพราะว่าปากแข็งเป็นคนปากแข็งใช่ ครอบครัวคนจีนใช่เลยครับใช่ไหมครอบครัวคนจีนมักจะไม่สื่อสารกันนี่เห็นหน้างี้ก็ครอบครัวคนจีนครับมันจะไม่พูดนะพี่มันจะทำมันจะใช้คำว่าเขินไหมถ้าไม่ทำไปเลยการพูดมันจะเขินอ่ะใช่มันจะผ่านแอคชั่นมากกว่าแล้ววันนี้เราแอคชั่นเราแอคชั่นการดูแลพ่อแม่ยังไงบ้างอะเพราะว่าเราเป็นเด็ก21ไม่ได้สิไม่ใช่เด็กแล้ววัยรุ่น21ที่แบบทำงานมีเงินมากกว่าเด็กวัยเดียวกันพูดตรงๆครับเราดูแลครอบครัวยังไงก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้ดูแลครับเพราะว่าไม่ได้มีเวลามาดูแลซึ่งก็รู้สึกผิดสิ่งที่ทำก็คือพยายามกลับบ้านบ่อยๆถึงแม้มันจะดึกก็ตามแต่ก็พยายามจะกลับบ้านได้มากที่สุดถ้าวันไหนได้ก็จะพยายามกินข้าวด้วยสักมื้อ2 มื้อแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแลเขาเยอะเท่าที่อยากจะทำเท่าที่ควรแต่ก็รู้ตัวเองเหมือนกันว่าในเมื่อโอกาสในการทำงานมันมาแล้วนะตอนนี้มันก็ต้องทำก็เป็นอะไรที่เราต้องบาลานซ์ซึ่งมันก็ยากเหมือนกันกับการทำงานในวงการนี้นะในการจะบาลานซ์ทุกอย่างให้ได้ตามเป้าประสงค์ของตัวเองใช่เพราะว่างานตรงนี้มันจะมาเมื่อไหร่มันก็มาหมายถึงว่าถ้าอยู่ๆมันจะมามันก็จะมาถ้ามันไม่มีมันก็คือไม่มีเลยพี่จำได้แล้วพี่เคยฟังบทสัมภาษณ์หนึ่งของภูวินเนี่ยภูวินบอกว่าเรามักจะแบบไม่ว่าทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะมีความเป็นตัวเองไม่ทั้งหมดหรอกใช่ไหมมันจะมีแบบพยายามเอาตัวเองออกมาให้มัน 100% เต็มๆแต่ว่าด้วยความที่แบบนักแสดงไม่ได้มีแค่หน้าที่แค่แสดงมันมีคนติดตามมันมีคนเฝ้ามองเราอยู่การโพสต์ Instagram ใหญ่รูปอาทิตย์ต้องคิดเยอะสมมุติวันนี้เป็น EP ถึงที่คุณจะได้เปิดตัวเองในมุมที่คุณสบายตัวนะมากที่สุดครับเราต้องโพสต์เรื่องราวในชีวิตลงใน Instagram เพื่อฝังลงไปในแคปซูลเนี่ยเราจะเห็นภาพอะไรของวินที่เป็นตัววินภูวินจริงๆบ้างอยู่ในนั้นบ้างไม่ว่าจะเป็นแอคทิวิตี้กิจกรรมกลุ่มเพื่อนความรู้สึกไลฟ์สไตล์ผมจะฝัง IG ของผมไว้ครับ IG อีกaccount นึงคืออันนี้ผมพูดเปิดได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ secret อยู่แล้วแต่ว่าแต่ก่อนต้องท้าความอย่างนี้ก่อน IG มันมี close friend list ถูกไหมครับแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้มี close friend ฟีเจอร์นี้มันเพิ่งมาหลังดังนั้นแต่ก่อนสิ่งที่ผมทำคือผมมี IG 2 อันครับ IG อันหลักที่ทุกคนตามอยู่นี่แหละกับ IG อีกอันนึงก็คือ close friend เนี่ยแหละไม่ได้ปิดว่าตัวเองเป็นใครไม่ได้เป็นหลุมก็ตั้งชื่อภูวินเลยด้วยแหละแต่เพียงแค่ว่ารับเฉพาะแค่คนที่เรารู้จักจริงๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนเพื่อนมหาลัยคนที่เราเจอคนที่เราเจอนอกเหนือจากการทำงานครับแล้ว IG ในนั้นมันคือ IG ของเราถ้าเราไม่ได้เป็นนักแสดงถ้าเราไม่ได้เป็นศิลปินซึ่งในนั้นมันจริงๆแล้วมันปกติมากเลยมันคือ IG ของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองมันมีแต่แบบใช่เท่าไหร่มันเป็นแบบ IG generic ผู้ชายสุดๆเลยถ่ายรูปไม่ค่อยเห็นหน้าไม่ค่อยชัดหน้าจะเบลอๆถ่ายรูปรถถ่ายรูปท้องฟ้าถ่ายรูปตัวเองเล่นเกมถ่ายรูปไปเที่ยวซึ่งผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นตัวตนผมที่ชัดที่สุดละเพราะว่ามันคือคนธรรมดาคนหนึ่งอะแล้วผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามผมก็มีชีวิตที่เหมือนคนธรรมดาผมก็ไปโรงเรียนไปมหาลัยไปกินข้าวไปทำนู่นนี่นั่นปกติโดยที่ผมมักจะโดนคอมเมนต์บ่อยๆว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำเพราะว่าเราต้องเซฟตัวเองโดนคอมเมนต์โดนเตือนคำเตือนนี่เหรอไม่ใช่ไม่เชิงเตือนครับแต่ก็บอกหรือว่าคำพูดที่จะมาบ่อยๆคือทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออย่างเช่นผมจะเป็นคนที่ผมจะใช้ชีวิตปกติมากขึ้น BTS ผมขึ้น BTS ผมนั่งวินมอไซค์ผมขึ้น MRT ผมเดินห้างและโดยปกติซะส่วนใหญ่ถ้าคนในวงการถ้าจะทำสิ่งพวกนี้ก็จะแบบ
อาจจะอำพรางตัวหน่อยใส่แมสใส่หมวกใส่นู่นนี่นั่นแต่เรากลับไม่แคร์เรากลับไม่สนเท่าไหร่ ถ้าใครจะมามองเรา หรือว่าใครจะจ้องเราหรือใครจะอะไรก็ในเมื่อผมเป็นตัวเอง ผมก็ใช้ชีวิตปกติของตัวเองฟังแบบนี้แสดงว่า IG นึงมันคือเรื่อง normal ที่มีแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเก็บชีวิตเราจริงๆอ่ะก็สำคัญใช่การเป็นตัวเองในวงการบันเทิงก็โคตรสำคัญใช่ครับมันจะมีแอคทิวิตี้หนึ่งที่ผมชอบทำมากๆเลยคือเดินสยามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าสยามในศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเด็กมาเล่นดนตรีเรื่อยๆที่เขามาร้องเพลงที่เขามาเล่นดนตรีกันแล้วเราเป็นคนที่อยู่ในวงดนตรีมาตั้งแต่เด็กทำกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วเราไม่เคยมีเวทีอะไรแบบนี้นอกจากเวทีโรงเรียนซึ่งพอสยามทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมดีใจมากๆที่เห็นเด็กรุ่นใหม่เห็นน้องๆได้มีเวทีที่จะมาเล่นดนตรีกับเพื่อนได้มาทำอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้มากเราชอบไปยืนฟังชอบไปยืนซัพพอร์ตทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นไหมก็ยังทำอยู่วันไหนว่างก็จะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่แล้วก็ผมก็ไม่อำพรางตัวด้วยเพราะผมก็ไม่ได้สนใจแล้วเวลาไปคือไปกับเพื่อนมหาลัยเหรอหรือไปกับเพื่อนมหาลัยบ้างซะส่วนใหญ่คนเดียวด้วยอ๋อเหรอไปคนเดียวเลยเหรอคือไปแค่ไปฟังดนตรีผมเป็นคนชอบฟังดนตรีอ๋อโอ้เอนจอยมากอย่างนั้นเลยใช่เอนจอยมากถ้าสมมติวันนี้ย้อนกลับเวลาไปแล้วเป็นภูบินในวันนั้นน่ะที่ซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆน่ะเพลงไหนในวันนั้นที่คุณจะมาโชว์ในสยามศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้เพลงไหนเหรอถ้าเป็นผมตอนเด็กก็จะเป็นเพลงพวกเพลงล็อกฮิตสแตนดาร์ดบอดี้สแลมซิลลี่ฟูทูคัลเลอร์ทันซิลลี่ฟูด้วยหรอคือไม่ได้ทันครับแต่ว่ามันพอเป็นเด็กเล่นดนตรีมันจะเป็นเหมือนเป็นเซตลิสต์ที่ต้องรู้จักใช่ที่แบบคนที่ต้องรู้จักที่ต้องเล่นได้แสดงว่าคุณมาสายร็อกครับผมเป็นนักร้องนำด้วยครับนักร้องนำสายร็อกในวันนั้นคนกรี๊ดเยอะไหมฮะไม่เลยครับเฮ้ยภูวินจริงๆพี่จริงๆไม่เลยคือผมในโรงเรียนไม่ใช่คนป๊อปไม่ใช่เป็นจุดสนใจจริงเหรอถึงแม้เป็นนักแสดงแล้วคนอื่นรู้ว่าเป็นนักแสดงก็ไม่ใช่เป็นคนป๊อปไม่ใช่เป็นที่สนใจเหมือนกับว่าเราก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าเราเกิดมาเราอยู่ในโรงเรียนที่สังคมมันไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องใครป๊อปปูล่าไม่ได้ให้ value ในเรื่องนั้นไม่ได้ให้ value ในเรื่องนั้นเลยแต่ให้ value ในคำว่าเพื่อนแล้วก็การแข่งขันในการเรียนมากกว่าเนี่ยเป็น EP หนึ่งที่พี่เห็นตัวตนชัดเจนอันหนึ่งมากในทุกบทสนทนาคือเพื่อนและเพื่อนครับใช่ผมเป็นคนรักเพื่อนมากไม่รู้คิดเองหรือเปล่าเวลาพูดถึงเพื่อนบางซีเควนซ์ก็มีน้ำตาคลอนะคุณภูมินนะใช่ตอนใช่ไหมตอนพูดเรื่องที่มีปัญหาใช่น้ำตาคลอเลยอีกอันนึงที่เราคุยกันนอกรายการแล้วคุณอยากจะฝังมันไว้เกี่ยวกับเรื่องของเพลงครับผมเพราะว่าถ้าคนตามมาก็จะรู้ว่าแบบภูมินชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงแล้วพี่ก็อยากรู้แบบว่าคนแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่บันทึกเรื่องราวบางอย่างยิ่งคนที่มี emotional รอบตัวมิตรภาพเรื่อง people แบบเนี้ยมันต้องแต่งเพลงอะไรที่น่าสนใจบันทึกเป็น diary หรือเนื้อเพลงหรือก้อนความสัมพันธ์จดไว้แน่ๆภูมินเป็นอย่างนั้นไหมใช่ครับก็ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อย express ตัวเองออกมาเพลงมันเป็นประตูทางเดียวมันเป็นประตูของเราที่เรา express ตัวเองได้แบบ 100% ครับและนั่นก็คือเรากำลังครับผมก็กำลังจะปล่อยเพลงก็เรียกว่าเป็นเดบิวต์แล้วกันครับผมเดบิวต์เลยนะเดบิวต์แต่งเองป่ะครับใช่ครับแต่งเองครับผมชื่อเพลงว่าวันเกิดเธอวันเกิดเธอครับผมสปอยได้ไหมฮะเกี่ยวกับอะไรฮะได้ครับคือตอนแรกเนี่ยผมตั้งชื่อเพลงว่าวันเกิดเธอปีนี้คือตอนแรกมันเกิดมาจากว่าเราฟังวันเกิดฉันปีนี้แล้วเรามาคิดอีกมุมว่าเนื้อเพลงของ
ที่ทีมแมนดาวเขียนไว้คือวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมเราเลยคิดย้อนอีกมุมหนึ่งว่าแล้วถ้าในวันเนี้ยมันคือวันเกิดของเพื่อนมันคือวันเกิดของคนสำคัญของเราอะแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอะเราทำอะไรได้บ้างนี่มาจาก based on true story ไหมฮะในการก็มีปนๆกันบ้างนิดๆหน่อยๆ ไม่แต่ว่ามันก็เอา true story มาไม่ได้ 100% อยู่แล้วด้วยความเป็นเพลงเข้าใจด้วยความฟังก์ชันของการที่มันต้องเป็นเพลงและต้องขายได้อีกเข้าใจแต่แค่ทวิสต์การคิดเพลงจากของทรีแมนดาใช่แล้วก็เอามาผสมผสานกันกับแนวดนตรีที่ตัวเองชอบด้วยเคยร้องเพลงนี้ไหนในรายการบ้างไหมฮะไม่เคยเลยครับ หวังว่านี่จะเป็นรายการแรกแล้วก็ออกพร้อมๆกับเพลงนี้มันเป็นมิวสิกวิดีโอถูกไหมใช่ครับเป็นมิวสิกวิดีโอถ่ายไปยังครับถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมใช่อยากฟังครับผมเอาเป็นท่อนที่พีฮุกแล้วกันท่อนพีฮุกเป็นท่อนที่ผมชอบที่สุดแต่ว่าไม่ได้เป็นท่อนที่ผมเขียนเองด้วยเป็นท่อนที่พี่โปรดิวเซอร์พี่แกงส้มช่วยเขียนมาเป็นการทำงานคือเนื้อส่วนหนึ่งมาจากเราแล้วแกงส้มมาช่วยกันเมิร์ชใช่ครับผมคือทั้งเพลงเกือบทั้งเพลงมาจากเราเลยใช่แล้วเหมือนกับว่ามันขาดสิ่งหนึ่งตอนนั้นที่นั่งประชุมกันมันขาดสิ่งหนึ่งแล้วพี่แกงก็คิดเวอร์สนี้ออกมาแล้วเรารู้สึกแบบโหเราประทับใจกับเวอร์สนี้มากกับพีฮุกนี้มากเพราะว่ามันเหมือนทำให้เพลงมันคอมพลีทเลยแล้วร้องว่าเคยได้ร้อง Happy Birthday วันเกิดเธอทุกปีแต่วันนี้ฉันทำได้แค่เพียงคือมันแค่2ประโยคนะผมรู้สึกมันน้อยมากเลยแต่ว่ามันเหมือนมันแคปซูลเลตทุกอย่างเลยที่เป็นเพลงนี้เฮ้ยมันมีการใช้เสียงอีกช่องหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคุณร้องเพลงเลยท่อนเมื่อกี้ครับผมใช่คุณจะร้องให้เราฟังแค่นี้เพื่อให้แฟนคลับแชร์ดูแชร์ไปตามต่อเหรอใช่ครับเพิ่มยอดวิวในเพลงนี้ครับผมฝากด้วยนะครับใน YouTube Lighter Music ครับขายของเก่งขายของนิดนึงไม่อยากร้องเต็มเพลงสำหรับแฟนๆเขียนคอมเมนต์มาก่อนว่าผมหวังว่านี่อาจจะออกใกล้ๆกันคุณชอบเพลงนี้ยังไงอยากรอแค่ไหนนะครับครับผมแต่ผมเชื่อว่าเพลงที่มีความหมายแน่เพราะว่าเพลงที่เราแต่งเองมันจะมาออกจากประสบการณ์ความรู้สึกหลายๆอย่างผมว่าคุณกำลังมีเรื่องราวตอนต่อไปที่น่าจะมาคุยกับผมในแชร์ตัวแชร์ EP หน้าอีกเยอะเลยนะEP หน้าแล้วเหรอครับเฮ้ยมาครับมาครับEP ต่อไปสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนต่อคือว่างานปัจจุบันคืองานแสดงล่าสุดของคุณปัจจุบันเพราะว่าเราเห็นพาร์ทการแสดงของคุณเนี่ยเติบโตมาเรื่อยๆแน่นอนเมื่อพูดถึงซีรีส์ปัจจุบันชื่อเรื่องว่า Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับและ Summer Night นี้วันนี้ไม่ได้มาแค่คุณคนเดียวใช่ครับเรามากับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งใช่มีเพื่อนมาด้วย1คนเป็นเพื่อนอีก1คนของคุณครับซึ่งเขาเป็นคนที่เป็นแฟนฟุตบอลที่มีคลาสมาก ในการเชียร์ทีมฟุตบอลรู้เลยนะเชียร์ทีมอะไรถูกต้องครับผมเอาล่ะผมขอเสียงปรบมือต้อนรับกับดังหน่อยครับเชิญเลยครับดังครับนี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับดังครับสวัสดีครับผมโย่ bro เฮ้ยทำไมเขาทักทายกันวัยรุ่นจังวะโยโบกับเลื่อนไหมเนี่ยครับผมวันนี้บอลยังไงดีพี่บอลเราก็เพิ่งชนะเปิดฤดูกาลมาทั้งคู่นะครับแมนยูลิเวอร์พูลครับผมคือเราจะมาคุยเรื่องบอลเลยเราจะมาคุยเรื่องบอลเลยมันแบบมันถ้าเกิดเราแพ้มันจะไม่ค่อยอยากพูดวันไหนที่ชนะนี่อยากไปโรงเรียนเร็วๆโอ้โหอยากไปแต่เช้าเลยพี่เอาละครับภูวินกับดังครับเรามาพูดเรื่องSummer Night กันครับผมเพราะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณเล่นใน X แล้วให้แฟนถามปุ๊บตอบปั๊บใช่แล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งถามว่าการแสดงเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่ามันสนุกที่สุดที่เยี่ยมที่สุดคุณตอบเรื่องนี้ใช่ครับผมเพราะอะไรอ่ะสำหรับผมขอเล่าก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเว็บตูนมาก่อนครับแล้วเว็บตูนเรื่องนี้ถูกเขียนโดยคนไทยถูกทำโดยคนไทยซึ่งไม่รู้นะสำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมรู้สึกเป็นอะไรที่ Amazing มากเพราะโดยปกติถ้าเราคิดถึงการ์ตูนเราคิดถึงเว็บตูนเราจะคิดถึงเกาหลีคิดถึงญี่ปุ่นและสำหรับผมในวัยมัธยมที่เปิดอ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเห็นว่าตัวละครมันใส่กางเกงสีน้ำเงินและเสื้อนักเรียนไทยอ่ะมันเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับผมมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นแต่การ์ตูน
ถ้าเป็นการ์ตูนม.ปลายก็จะใส่แบบพวกชุดเซเลอร์ของ อ่า ญี่ปุ่น ใช่ หรือว่า ใช่ เป็นแบบชุดนักเรียนเกาหลี ซึ่งเราก็ชอบมาก ใช่ ซึ่งมันเลยทำให้แบบเราว้าวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแล้วรู้สึกชอบเรื่องนี้แล้วก็ติดตามมาทีนี้พอได้เห็นว่าบริษัทเราจะทำโปรเจกต์เนี้ย ครับ ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลย ถ้าให้มาเล่นบทนี้นะตอนนั้นนะผมก็ไม่เอาด้วย อ้าวทำไม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการ์ตูนในใจ อ๋อ ของเรา แล้วเราเข้าใจพฤติกรรมของคนอ่านดีว่าตัวละครในหัวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เรามีภาพอยู่ มันมีภาพอยู่ ผมไม่อยากฟอร์สตัวละครตัวนี้ในมุมผมใส่คนอื่น และผมก็ไม่อยากจะเห็นตัวละครนี้ถูกเล่นด้วยตัวเองด้วย เอ้า ตอนแรกผมก็แค่แบบผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเล่นเรื่องนี้จริงๆ ผมก็พูดแบบเฮ้ยพี่เรื่องเนี้ยขอมีส่วนร่วมหน่อย ขอไปเป็นแบบข้างหลังก็ได้แบบแบ็คกราวด์ตัวละครแต่ อยากมีส่วนร่วมเรื่องนี้เพราะชอบ อยากมีส่วนร่วมดีนักใช่ไหม ใช่ครับอยากมีส่วนร่วมนักใช่ไหมก็เล่นไปเลย เล่นเลย ไปแคสเลย ครับผม ครับ แล้วมันก็ชอบ ใช่ครับแล้วเราชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมนุษย์มากๆเลยคือ ผมชอบการที่ว่าพระเอกนางเอกเรื่องเนี้ยมันไม่เหมือนพระเอกนางเอกซีรีส์ทั่วไปที่แบบพระเอกคือคนดีนางเอกคือคนดี คือมีความ แล้ว ก มารั ล ก ม กัน มีความกลมมากขึ้น แล้วผมรู้สึกว่ามันกลมมากเพราะว่าสำหรับผมเกือบทุกสิ่งที่ตัวละครทำผมไม่เห็นด้วยหมดเลยแต่ผมเข้าใจมันทุกอย่างเลย ด้วยความที่เราก็อ่านมาแล้วด้วยหลายสิ่ง ทั้งอ่านมาแล้วแล้วผมรู้สึกว่าการกระทำของคาแรคเตอร์ในนั้นน่ะผมรู้สึกว่าคนหลายๆคนถึงแม้คนดูซีรีส์เองอ่ะจะไม่ชอบตัวละครตัวนี้เลยแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะไม่ชอบ เพราะว่าคนซะส่วนใหญ่ถ้าเจอสถานการณ์เดียวกันจะทำเหมือนตัวละครนี้แทงเข้าไปในใจ ผมรู้สึกว่ามันตรงมากๆแล้วมันแทงเข้าไปในใจคนหลายๆคนมากๆซึ่งบางครั้งเราเองอาจจะไม่ยอมรับแต่ผมเชื่อว่า 7-80% ของคนจะทำเหมือนสิ่งที่ตัวละครนี้ทำแล้วในมุมดังล่ะมาเล่นแล้วเป็นไงครับเรื่องนี้อย่างของดังนะคือที่ภูวินพูดอะดังเข้าใจหมดเลยเหมือนกันอย่างตัวละครรูนก็เข้าใจในสิ่งที่รูนจะทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดในมุมดังนะคือแบบดังไม่เคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนคือเคยได้ศูนย์เลยมาจากศูนย์เลยแต่เคยได้ยินมาบ้างเพราะว่าเพื่อนๆดังอะเป็นแบบพวกแฟนคลับเว็บตูนอยู่แล้วหรือพวกการ์ตูนคอมิกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซัมเมอร์ไนท์ก็น่าจะประมาณ9 ปีแล้วนะประมาณ9 ปีแล้วแล้วเหมือนได้มาทำเป็นซีรีส์เขาจะแบบปรับให้แบบทันยุคสมัย2024เนาะแล้วดังก็เอาตรงๆเลยเวิร์กช็อปอ่านบทแล้วรู้สึกสนุกมากๆเลยครับถ้าเกิดถามคำถามเดียวกันอะว่าแบบเรื่องไหนที่สนุกที่สุดอะดังจะตอบได้เหมือนภูวินเลยว่าซัมเมอร์ไนท์ความลับในคืนฤดูร้อนเป็นซีรีส์ที่สนุกที่สุดที่เคยเล่นมาด้วยเนื้อเรื่องด้วยไหมแล้วก็บรรยากาศการทำงานด้วยครับทุกอย่างมันรวมกันเลยแบบเพื่อนๆบรรยากาศทุกคนทีมงานอะไรทุกคนผู้กำกับด้วยคือทุกอย่างมันแบบไบรท์แฮปปี้กันหมดทุกคนแบบพร้อมจะทำงานรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรามากองเราแบบตื่นแล้วเราอยากมานึกออกว่าแบบตื่นมาแบบ6 โมงเช้าตี 5อะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เราแบบพร้อมแอทแทกแล้วอะใช่คือตัวละครมวลมันผองเพื่อนแบบมีแต่ความสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอเราทำงานเราเป็นเพื่อนกันจริงๆด้วยเวลาทำงานจริงครับมันมีส่วนช่วยในการทำงานยังไงบ้างการที่เรารู้จักอยู่แล้วคนนี้เป็นยังไงคนนี้ชอบไม่ชอบอะไรยังไงเงี้ยอันนี้ช่วยแน่นอนเลยครับผมเพราะคือจริงๆอ่ะดังกับภูวินอ่ะเจอกันในตึกอยู่แล้วแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนไม่ต้องใช้คำว่าก่อนที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนที่เจอกันมาก่อนใช่ครับดังนั้นพอมันมาร่วมงานด้วยกันมันเหมือนมันจะมีความสนุกแต่มันจะมีความยากนิดนึงเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วคำพูดมาจากใครแต่มีคนเคยพูดไว้ว่าแบบถ้าทำงานเนี่ยอย่าทำงานกับครอบครัวอย่าทำงานกับเพื่อนเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนมันจะรู้จักกันเกินไปซึ่งตอนนั้นมันต้องมาปรับจูนนิดนึงการที่แบบคุณต้องปรับจูนด้วยเหรอเพราะว่าเหมือนพอเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วค่อยมาทำงานมันเหมือนมันต้องมาคิดกันอีกทีว่าเส้นตรงไหนที่เพื่อนมันไม่ควรจะข้ามเวลาเราทำงานใช่ครับผมก็แต่ว่า
คือมันมีแบบเรื่องแบบ break the ice อะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ worry ไม่ worry นึกออกปะ เลย เพราะแบบเราเคยเล่นคอนเสิร์ตมาด้วยกันด้วยแบบร่วมงานแบบพวกงานคอนอะไรอย่างงี้มาเคยไปต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างงี้แต่ว่ามาเรื่องเนี้ยก็อย่างที่บอกมันจะต้องมีแบบเส้นบางๆเนาะที่แบบเพื่อนกับการทำงานอะไรเงี้ยบางทีแบบถ้าเกิดเราเล่นไปเลยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องแบบเอางานเป็นหลักอยู่แล้วครับผมใช่แต่ ที่สนใจอันนึงเลย เคยไปต่างประเทศด้วยกันอยู่แล้วเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นเมนเกสของเราฮะคุณมีเรื่องเวลาเขานอกลู่นอกทางต่างประเทศอะไรไหมคุณช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยฮะ โดนละ คุณช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยฮะมีเรื่องที่คนไม่รู้แฟนคลับไม่รู้ไหม คนไม่รู้อ่ะคือเอาจริงๆภูวินไม่ใช่คนที่แบบนอกลู่นอกทางอะไรขนาดนั้นเพื่อนรัก จังหวะตบหลังนี่แปลกนะ จังหวะตบหลังคือเรารู้กันสองคนไม่แต่เอาก็คือเอาง่ายๆก็คือภูวินเนี่ยจะเป็นคนที่เรียกว่าคือเขาก็ชอบแบบฟีลแบบเนเจอร์ชอบดูวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายรูปอะไรเก็บเป็นเมมโมรีเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีมุมที่แบบเหนื่อยก็แบบชอบนอนในโรงแรมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะก็เข้าใจทำงานมาหนักอะไรอย่างเงี้ยคุณหัวเราะแปลกๆ เขาดูเครียดนะเขาดูเครียดว่าไม่รู้จะเกิดอะไรกับชีวิตเขาในคำพูดต่อไปเนี่ย เครียดอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่าอะไรต่อ กำลังจะแรปก็ประมาณนั้นครับผมแบบไม่ได้แบบมีนอกลู่นอกทางอะไรใช่ใช่ มีวีรกรรมในแสบๆเล่าไหมฮะคุณรู้จักเขาอยู่แล้วเนี่ยเขามีเรื่องอะไรที่แบบน่าพูดถึงไหม เอาเลยเต็มที่เลย ไม่คือจริงๆอ่ะอันนี้คือที่พูดอ่ะคือแบบเรื่องจริงนะคือตั้งแต่รู้จักภูวินมาภูวินไม่ได้เป็นคนที่แบบมีอะไรนอกลู่นอกทางเลยนะเป็นไม่ได้เป็นฟิลแบบไปดื้อไปซนอะไรอย่างนั้นอ่ะคือเขาเป็นคนที่แบบโอเคแบบรับรู้ได้เลยเป็นคนที่ซีเรียสกับการทำงานมากๆใช่ครับผมแบบไม่ว่างานที่จะอะไรที่จะได้รับมาก็แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีคือมีแต่เรื่องที่ดีมีแต่เรื่องที่ดีครับผมคบไว้ตอนออกรายการพาเขามาบ่อยๆพูดอย่างเงี้ย ดีมากเพื่อน ดีมาก มันคือเรื่องจริงครับมันคือเรื่องจริงมีเรื่องอะไรที่น่าชื่นชมของเขาบ้างนอกจากการทำงานน่าชื่นชมอะครับคือเขาจะเป็นคนที่คือเขาก็จะมีมุมแบบเขาจะมีมุมที่นึกออกว่าพักผ่อนหรืออาจจะแบบชอบมีมุมอยู่คนเดียวน่าจะคุยเรื่องนี้ไปแล้วเนาะแต่เรื่องมุมของเพื่อนน่ะเขาก็ดีมากๆเหมือนกันคือเขาจะมีอะไรเขาจะคุยกับเพื่อนแบบคอยแบบสนับสนุนเพื่อนซัพพอร์ตเพื่อนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมมีอะไรแบบติได้ตินึกออกว่าคือทุกคนตอนเป็นเพื่อนกันอ่ะมันจะเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วคือเราจะคุยกันอยู่แล้วทุกอย่างครับผมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเมื่อกี้มีกลิ่นของเรื่องนี้เหมือนกันว่าดูเป็นคนให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ใช่ครับมากๆนี่ก็มาตอกย้ำอีกรอบนึงนี่ถ้าไม่มีเพื่อนชีวิตคุณน่าจะเหงาเหมือนกันนะ ชีวิตคุณน่าจะว้าเหวเหมือนกันเคว้งใช่แล้วก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าผมชอบอยู่กับเพื่อนแต่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบก็มีอารมณ์แบบอยากอยู่คนเดียวด้วยส่วนหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมเองผมเป็นคนอยู่คนเดียวได้คือไม่ได้มีปัญหากับการที่จะอยู่คนเดียวแต่มีเพื่อนก็ดีแต่อย่างดังอะเอาจริงๆว่าตรงกันข้ามเลยนะครับดังมีปัญหากับการอยู่คนเดียวทำไมอะไม่รู้พี่ผมแบบคือเอาง่ายๆอะผมเป็นคนติดคนมากๆครับเกริ่นก่อนเลยกันอย่างแฟนคลับจะชอบถามไอ้เรื่อง MBTI ของดังใช่ปะซึ่งดังไม่เคยเอาไปเช็คจริงๆจังๆเลยว่าแบบคืออะไรอย่างเงี้ยคนก็เดาว่าดังแบบ E บลาบลาบลา I บลาบลาบลาอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวยังไม่รู้ของตัวเองแต่ว่าด้วยนิสัยดังดังไม่รู้หรอกว่าดังเป็นไรแต่ว่าดังติดคนมากๆแต่ก็มีมุมที่แบบอยากอยู่คนเดียวด้วยนะแต่ดังจะติดคนจริงๆครับอย่างเช่นเวลาอยู่ในกองถ่ายเนี่ยไปไหนไม่เคยไปคนเดียวใช่ไม่เคยไปคนเดียวเลยคือเข้าห้องน้ำจะต้องมีเพื่อนไปด้วยไปทุกที่จะต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งไปด้วยทุกที่ใช่ไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นครับผมอย่างดังก็อยู่บ้านเนี้ยก็จะอยู่กับครอบครัวใช่ไหมพ่อแม่น้องย่ามีพี่เลี้ยง2 คนอะไรเงี้ยก็คือถ้าว่างๆก็ต้องไปนั่งเล่นนั่งพูดคุยกับแต่ละคนนั่งเล่นทำกิจกรรมกินข้าวต้องกินด้วยกันอะไรแล้วถ้าสมมติเข้าห้องน้ำแล้วภูวินบอกว่ายังไม่ปวดฉี่ไม่อันนั้นไม่เป็นไรเขาจะหาเพื่อนคนอื่นจริงๆเอาเหรอเราจะหาเพื่อนเข้าคือผมจะอย่างนี้เลยในกองถ่ายนะผมจะพูดออกมาเลยใครปวดฉี่บ้างสมมติมีอยู่จริงๆเป็นอย่างนี้มีอยู่5 คน
มันต้องมีสักคนน่ะแหละนึกออกปะ ที่จะเดินไปเป็นเพื่อน แต่ถ้าไม่มีเลยจริงๆอ่ะไม่เป็นไรหมายถึงเราเดินไปเองได้ แต่ว่าคือมีคนที่เราแบบสบายใจอยู่ด้วยมันแบบอบอุ่นอ่ะนึกออกปะ คือต้องช่วยปวดฉี่เป็นเพื่อนหน่อย ก็ จะเอาเป็นเวนั้นก็ได้แต่ว่า มันมาเวนี่แหละครับมันมาเองเลยนะ รู้สึกแบบเป็นคนติดคน ใช่ใช่ แล้วถ้าคุณปวดเอือ อันนั้นขอไปคนเดียว ถ้าชวนไปแนะนำว่าหาแพทย์นะ หาแพทย์เลย หาแพทย์ อันนี้แปลก นี่แปลก จริ นะ ง การทำงานด้วยกันเรื่องนี้ ๆครับ พูดถึงเรื่องของการทำงานและการเติบโตมาหน่อยเพราะว่าเวลาเป็นศิลปินอ่ะ GMM เนี่ยผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่ค่อยให้โจทย์ซ้ำกับพวกคุณเท่าไหร่อะ คุณจะได้โยนโจทย์ใหม่ๆตลอดเวลาให้ทดลองตัวเองใหม่ๆตลอดเวลาการทำงานเรื่องนี้ทำให้คุณสองคนเติบโตขึ้นยังไงบ้าง อย่างของดัง อ เนาะ ยู่ดีพูดเรื่องฉี่ก็มาจริงจังทั้งอย่างนั้นนะ มันแบบเมื่อกี้อย่างนี้เลย เออ ครับผมอย่างของดังอย่างเรื่องแรกดังเล่นแล้วแต่ดาวครับผม ซึ่งมันเป็นซีรีส์เรียกว่าเป็นซีรีส์แบบ8 ตอนอะ คือมีแค่8 ตอนแล้วจบเลยครับผมเป็นซีรีส์เรื่องแรกของดังเลยแล้วเหมือนตอนนั้นก็เล่นจบไปแล้วก็มีเรื่องที่2ก็คือวาระซ่อนเลนอันนี้ก็เป็นฟิลเหมือนแบบผมยังให้เป็นฟิลเหมือนเป็นพาร์ทที่2ของแล้วแต่ดาวเพราะมันยังอยู่ในรั้วมหาลัย ครับ แล้วเรื่องที่3นี่ก็คือตอนแรกอยู่มหาลัยนะนี่กลับมาม.4 ก็ยังอยู่ในโรงเรียนคือดังยังไม่ได้เคยเล่นบทที่แบบออกไปแบบเป็นแบบไปสู้ชีวิตหรือเป็นแบบบทแบบอาชีพอะไรขนาดนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ซึ่งเรื่องเนี้ยดังรู้สึกว่าตัวละครมันดันคลิกกว่าตัวอื่นที่เคยเล่นมาเลยแบบรู้สึกได้ชัดเลยเพราะตัวเนี้ยมันมีความห่วงใยเพื่อนมีความเทคแคร์เพื่อนสูงมากอย่างตัวละครลูนตอนแรกๆคือจะไม่มีเพื่อนเลยไม่ใช่เพราะเขาแบบไม่อยากมีไม่ใช่เพราะเขาไม่มีใครคบแต่ว่าแบบเพราะเขารู้สึกสบายใจที่อยู่คนเดียวแต่ตัวละครผมก็คือไว้เขารู้ดีว่าตัวละครลูนรู้สึกยังไงเพราะเขาเคยเป็นเหมือนลูนมาก่อนไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยมันไม่ดีหรอกรู้สึกแบบไหนเขาเลยแบบพยายามช่วยทุกวิถีทางที่จะดึงลูนเข้ามาในกลุ่มเราแบบขยายแบบเฟรนด์เซอร์เคิลของเราให้แบบทุกคนรู้จักลูนอะไรเงี้ยก็คือมีแต่ความหวังดีมีแต่ความแฮปปี้แล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งด้วยหัวหน้าแก๊งแบบทำไปไหนไปกันทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกแบบรีเลทกับตัวดังที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เล่นมาก็เป็นสเต็ปของการเดินทางในการแสดงปุ๊บใช่ครับผมซึ่งเรื่องเนี้ยปิด33 คิวแล้วดังก็เล่นเรื่องที่4ของดังก็คือ The Heart Killers อันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนเป็นช่างซ่อมรถเลยทันทีเลยอันนี้ก็คือต้องไปมีเวิร์กช็อปอะไรจริงจังมากขึ้นแล้วแบบการซ่อมรถการแสดงอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันเลยดีเนอะอาชีพนักแสดงมันทำให้เราได้ทดลองแบบหลายๆอาชีพหลายๆอาชีพหลายๆคาแรคเตอร์ได้เป็นหลายๆคนใช่ซึ่งแบบแฮปปี้มากๆเลยใช่ไหมที่ได้แบบรับโอกาสมาเล่นตรงนี้ด้วยแล้วยิ่งกับคนที่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นมากี่อย่างแล้วไม่รู้เนี่ยอยากรู้เป็นมากี่อย่างละนับจริงกี่เรื่องแล้วดีกว่ากี่เรื่อง10 บวก10 บวกนะก็น่าจะ10 กว่าเรื่อง10 กว่าเรื่องซึ่งผมรู้สึกว่าพอมันได้เจอหลายบทหลายตัวละครเนี่ยตั้งแต่เด็กมันทำให้เราได้เข้าใจหลายอารมณ์หลายอย่างที่คนซะส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยเจอด้วยอาชีพของเราและด้วยตัวละครที่เราเจอดังนั้นผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมพูดยังไงให้มันดูไม่อวยตัวเองพูดมาเลยมันก็ต้องพูดแหละก็คือเหมือนกับว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหมือนมีความโตกว่าอายุนิดนึงจริงนะพอได้เจอกับหลายๆสิ่งได้ทำงานมานานได้เจอกับหลายๆตัวละครซึ่งมันทำให้เราเหมือนถูกบังคับให้โตโดยหน้าที่การงานอย่างเช่นผมดังอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเกือบทุกคนในบริษัทที่ผมเรียกเป็นเพื่อนอยู่นะตอนนี้จริงๆแล้วตัวผมหมดเลยอย่างเช่นแคสของ Summer Night
ป่านเองก็กำลังจะ24ดังก็23ลิวที่เป็นโคที่เล่นด้วยกันก็24เหมือนกันแต่ผมเพิ่ง21ปีนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมีความโตกว่าอายุตัวเองนิดนึงแต่พอได้มาเจอบทนี้ที่เป็นเด็กอายุ16-17และมีปัญหาของเด็กที่เป็นเด็กอายุ16-17จริงๆมันเหมือนฟอร์สให้เรากลับไปเป็นเด็กแล้วมันทำให้ผมได้กลับไปทบทวนตัวเองดีจังเลยอ่ะดีจังเลยเพราะว่าแต่ละสถานการณ์ที่ตัวละครในเรื่องนี้เจอซะส่วนใหญ่มันเป็นสถานการณ์ที่เด็ก16-17มักจะเจออยู่แล้วและมีความเป็นไปได้สูงที่จะเจอได้แต่ว่ามันบังคับให้เรามองสถานการณ์นี้ใน2มุมมองเราในอายุ21และลูในอายุ17จะมองสถานการณ์นี้เป็นยังไงซึ่งพอมันบังคับให้เราทบทวนเพอร์สเปกทีฟตรงนี้แล้วว่ามันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเยอะๆเลยว่าอ๋อสิ่งนี้ที่เราเคยเจอตอนเด็กๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากๆและทำให้เรามีความเข้าใจกับตัวเองกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้นโอ้ดีเนาะคือการแสดงมันเชฟอะไรหลายเรื่องเชฟความคิดเรื่องของโดยเฉพาะคนทำงานในวงการบันเทิงมักจะโตเร็วอ่ะแล้วบางทีการย้อนกลับไปเล่นในสิ่งที่ตัวเองเคยพลาดไม่ได้ใช้ชีวิตมันมามันก็ให้ประสบการณ์อีกแบบเวลานอกกองของคุณ2คนฮะมีเรื่องอะไรสนุกเล่าให้ฟังไหมความชื่นชอบความบันเทิงไลฟ์สไตล์จริงๆเราได้มีโอกาสจอยกันบ้างไหมไปเที่ยวกันบ้างไหมถ้าสิ่งที่ทำด้วยกันบ่อยที่สุดคือฟิตเนสครับเฮ้ยผมทั้ง2คนเป็นสายเข้าฟิตเนสใครแข็งแกร่งกันนะใครแข็งคนนี้เลยโอ้โหไม่ขนาดนั้นคนนี้ก็ว่าใช่เล่นนะคนนี้นี่แบบยกหนักเหมือนกันนะไม่แต่ว่าเป็นคนละสายคนนี้เขาเป็นสายยกผมเป็นสายคุมอาหารแล้วก็เล่นไปด้วยใครกล้ามใหญ่กันฮะฟอร์ชัวโอ้ไม่ต้องเลยแต่เรียกว่าคนนี้แบบกล้ามนี่มาเป็นมัดครับผมยอมรับไหมยอมรับหน่อยไม่ยอมรับเพราะคนนี้ใหญ่กว่าเยอะเวลาเข้าฟิตเนสผมแบบเวลาพี่เข้าฟิตเนสอ่ะพี่ชอบวิ่งอย่างเดียวเว้ยชอบแบบคาร์ดิโออย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบพอไปยกเนี่ยก็จะไม่ใช่ทางมากแล้วจะเห็นเวลาคนยกน้ำหนักเนี่ยก็จะแปลกเสมอว่ามันสนุกตรงไหนว่าการเพิ่มน้ำหนักให้มันแบบเข้าใจเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆคือเอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องการฟิตเนสอ่ะคืออย่างที่ว่าเราไปกันบ่อยมากบ่อยนี่บ่อยแค่ไหนโอ้โหถ้าของผมก็จะถ้ามีเวลาก็จะอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งก็บ่อยอยู่ครับของดังเหมือนกัน 3-4 ครั้งเหมือนกันจนพ่อต้องแซวอ่ะบอกว่าตื่นเช้าไปทรมานตัวเองทำไมพ่อถามดังอย่างนี้เลยไม่ไหวว่ะแต่ว่าดังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นฮ็อบบี้ที่แบบได้แบบเรียกว่าปลดปล่อยนึกออกป่ะมันเหมือนได้ใช้แรงบางทีแบบเราแบบมีเรื่องคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบก็ยกไปแล้วก็แบบคิดไปคุยกับเทรนเนอร์คือเทรนเนอร์จะสนิทกันมากๆคุยได้ทุกเรื่องเลยใช่แล้วรู้สึกว่า1ปัจจัยของฟิตเนสอ่ะคือการมีเทรนเนอร์นะไม่รู้ของคนอื่นเป็นยังไงแต่ของดังอ่ะรู้สึกว่ามีเทรนเนอร์แล้วเอนจอยกับการออกกำลังกายมากขึ้นจริงๆเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสัมภาษณ์มากนะเทรนเนอร์ใช่เพราะเขาจะเก็บเรื่องราวชีวิตของคนที่มาออกกำลังกายเยอะมากแล้วไม่รู้ทำไมเราไปก็ไว้ใจเล่าทุกเรื่องของเราจริงคนชอบเล่าเรื่องให้เทรนเนอร์ฟังจริงซึ่งมาเลยไหมครับเดี๋ยวผมโทรใจเย็นเฮ้ยคุณเรียกได้ขนาดนั้นเลยเหรอเรียกได้เลยเล่าแบบอย่านะยิมอยู่ตรงนี้ด้วยนะอยู่ตรงนี้ไปเชิญมาเทปหน้าต้องมาเทปหน้าให้มาเล่าเรื่องคุณ2คนครับผมโอ้โหโดนเผาเลยเทรนเนอร์คนเดียวกันพี่ใช่ใช่คุณเล่าเรื่องไหนเทรนเนอร์ฟังบ้างอย่าเลยดีกว่าเผื่อพี่เรียกมาสัมภาษณ์เทรนเนอร์จะได้มีเรื่องเล่าแล้วยังไม่ตอบคำถามแล้วมันดุตรงไหนว่ายกลูกเหล็กเนี่ยของดังอ่ะดังมันเป็นการแบบ relief มากกว่าสนุกคือเรารู้อยู่แล้วแหละการยกการวิ่งอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ได้แบบสนุกเสมอไปบางทีดังยังรู้สึกว่าแบบต้องลากตัวเองออกจากเตียงเพื่อมาแต่ว่ารู้สึกตอนมาแล้วแบบตอนเล่นเสร็จเซสชั่นหนึ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันแบบทำให้เราแบบมีความสุขอะแบบมันรีลีสแบบสารอะไรนะเอนโดรฟินใช่มันแบบรู้สึกแบบแฮปปี้กับตัวเองมากไม่เคยได้สารนี้เลยว่ะเวลายกเลยได้แต่ความทรมานไม่ได้เหมือนกันวะไม่ได้เหมือนกันวะผมมาได้ตลอดแล้วถ้าไม่ได้แล้วคุณได้อะไรจากการแบบของผมเ
เป็นคนรักสุขภาพ โหดูอีก อยากดูแลตัวเองแต่ทีนี้ผมขี้เกียจวิ่งใช้คำนี้ผมขี้เกียจวิ่งแล้วผมไม่ชอบเหงื่อออกดังนั้น requirement ของผมก็คือแค่ว่าโอเคการเล่นเวทมันเป็นการนั่งเล่นเวทและไม่ต้องขยับเยอะถ้ายิมเย็นออกแนวขี้เกียจซะแล้วใช่เขาบอกว่าออกแนวขี้เกียจถ้ายิมเย็นอยู่ถูกที่เล่นบางครั้งมันเหงื่อไม่ออกเลยเราก็เลยชอบเล่นเวทมากกว่าเพียงเพราะแค่ว่าเราขี้เกียจวิ่งพี่ เหตุผลต่าง นั่งโยกพี่ เหตุผลโคตรต่างเหตุผลต่างกันมาก คุณดูหล่อมากเลยนอกจากเชียร์บอลดีแล้วคุณก็ดูหล่อในเรื่องนี้ด้วยแต่เนี่ยเขาใส่เสื้อกล้ามนะคุณรู้ไหมโอ้นี่เขาแบบเนี่ยอีกนิดนึงนี่ก็ถ้าจะเปิดโชว์แบรนด์เขาด้วยนี่ของคุณแล้วคุณระเบื่อจริงๆนะดาราทุกคนที่มาขายของตลอดฝากบอกให้แบรนด์คุณซื้อสปอนเซอร์ผมหน่อยลอยเว่ครับในเมื่อเฟรนด์ออฟมาแล้วก็เผื่อจะมีเสื้อผ้าให้พี่โจรายการชื่ออะไรนะฮะรายการชื่ออะไรนะแชร์ทูแชร์เฮ้ยเขาจำชื่อรายการได้กล้องไหนวะกล้องอยู่ไหนลอยเว่คุณดูอยู่ไหมฮะคุณดูอยู่ใช่ไหมฮะพูดทีครับผมพวกพี่ลอยเว่นะครับฝากด้วยนะครับเฮ้ยพี่คุณเป็นคนเชียร์บอลได้ถูกทีมากนะผมว่าแปลกๆผมว่าต้นชั่วโมงกับปลายชั่วโมงนี่มันเริ่มไม่เหมือนกันนะพี่ลูกยังเล็กต้องการเงินหล่อเลี้ยงอีกไกลชวนดูซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฮะว่าอย่างไรบ้างทั้งคู่เลยพูดเลยครับผมชวนคนดูหรือชวนพี่ดีเฮ้ยชวนคนดูนี่ครับผมครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบย้อนวัยเด็กเนาะแบบเราสามารถ relate กับทุกตัวละครได้เลยเพราะทุกตัวละครเนี้ยมันเป็นแบบมีความเป็นมนุษย์สูงมากมันมีจริงมากๆแบบถ้าเกิดย้อนกลับไปมันจะมีแบบแก๊งหัวหน้าทีมหรือว่าแบบคนที่แบบเฮ้ยไม่อยากจะมีเพื่อนหรือสายซับเพื่อนหรือว่าแบบสายกีฬาอะไรเงี้ยคือวัยรุ่นต้องอินอ่ะแน่ๆใช่แล้วผมรู้สึกว่าซีรีส์รักมัธยมมันไม่ได้มีมาสักพักจริงครับผมคือแบบก็อาจจะลองแวะกลับมาดูกันได้ครับผมเป็นอีกเฉดหนึ่งในสถานะวงการนะตอนนี้ได้เห็นเด็กอายุ24กับ21ย้อนกลับไปเป็น16 17พอพูดอย่างนี้นี่มันเลยที่มันย้อนวัยแต่เอาจริงๆนะตอนย้อนวัยเรารู้สึกแบบแฮปปี้เหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบสัมผัสในมุมนี้ของเรามานานละนึกออกปะมึงย้อน8 ปีเลยว่ะใช่ก็แบบเหมือนกันนะไฮสคูลอ่ะโอ้แล้วถ้าพี่ต้องกี่ปีวะเนี่ยหนักเลยนะเป็นแฟนละครไปแฟนซีรีส์ไปดูกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมขอบคุณภูวินแล้วก็ดังมากๆวันนี้เชื่อว่าคุณน่าจะได้เล่าในหลายๆเฉดที่ไม่ค่อยได้เล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ค่อยเลยครับนานๆไม่ใช่นานๆไม่เคยเลยสนุกไหมครับแชร์ดูแชร์ EP นี้ครับโอ้ยสนุกครับวันนี้เราได้ถ้าพี่อยากมาผมยินดีมาอีพีหน้าครับตอบตัวก่อนเลยเสนอตัวก่อนเลยขอบคุณมากขอบคุณลอยเว่ที่จะพาภูวินมาการแชร์ก็ถ้าเกิดพี่อยากรู้เรื่องเราผมก็มาได้ไหมผมจะคุยกับคุณเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวเลยโอ้ยผมว่าแบบทั้งวันขอบคุณมากคุณทั้งคู่มากๆนะครับแล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราคุยกันมาเนี่ยแฟนคลับน่าจะรู้จักภูวินมากขึ้นแน่ๆจากหลายๆมุมที่เราคุยกันนอกรายการขอบคุณมากที่ยอมแชร์ในเรื่องที่มีโอกาสได้แชร์เป็นครั้งแรกวันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่มีความหมายแล้วก็เป็นไทม์แคปซูลที่ดีเชื่อว่าพอย้อนไป10 ปี20 ปีคุณมาดู EP นี้คุณจะได้เห็นตัวเองในอีกเฉดหนึ่งแน่นอนเพราะเวลาเป็นเรื่องตลกนะเวลามันหมุนไปข้างหน้าหลายครั้งเรามันจะคิดถึงเรื่องเมื่อวานใช่อยู่ตลอดเลยครั้งหน้าคุณมาคุยกับผมบ้างได้เลยครับผมยินดีครับนะครับผมแล้วก็ผู้ชมชาว The Standard Pop ครับวันนี้ผมขอบคุณมากที่ดูรายการแชร์สู่แชร์ตั้งแต่เริ่มต้นหวังว่าคุณจะมีความสุขกับ EP นะครับชอบไม่ชอบยังไงอยากแนะนำอะไรเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกใน YouTube กันเยอะๆนะครับเราจะได้นำไปปรับรายการวันนี้ผมขอบคุณนอริปลาปิกนะครับที่มอบเก้าอี้ About Allow Share จากแบรนด์ HAY แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายแต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับสำหรับผู้ชมชาวแชร์ดูแชร์ครับถ้าอยากฟังแบบเสียงสามารถฟังได้ใน Podcast Spotify หรือ Apple Podcast นะครับวันนี้ผมขอบคุณลิเวอร์พูลและคุณแมนยูอีกครั้งนึงที่มานั่งเก้าอี้เดียวกันอย่างสมานฉันท์และไม่ตีกันนะครับครับผมคุณเป็นคนมีคลาสในการเชียร์บอลคุณเช่นกันครับผมขอบคุณมากครับเราจะปิดรายการแบบไม่สนใจเขาเลยดีไหม
ก็จริงๆก็พี่ติดปะล่ะไม่ได้เรารักเพื่อน เอาเลยเต็มที่กันเลย ขอบคุณที่มาแชร์ดูแชร์ขอบคุณที่มาฝังแคปซูลดีๆในแชร์ดูแชร์นะครับขอบคุณทั้งสองคนครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ผมเพิ่ง 21 ปีนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่า ตัวเองมีความโตกว่าอายุตัวเองนิดนึง แต่พอได้มาเจอบทนี้ที่เป็นเด็กอายุ 16-17 และมีปัญหาของเด็กที่เป็นเด็กอายุ 16-17 จริงๆ มันเหมือนฟอร์สให้เรากลับไปเป็นเด็ก แล้ว มันทำให้ผมได้กลับไปทบทวนตัวเอง เพราะว่าแต่ละสถานการณ์ที่ตัวละครในเรื่องนี้เจอซะส่วนใหญ่มันเป็นสถานการณ์ที่เด็ก 16-17 มักจะเจออยู่แล้ว และมีความเป็นไปได้สูงที่จะเจอได้ แต่ว่ามันบังคับให้เรามองสถานการณ์นี้ใน2มุมมอง เราในอายุ 21 และลูนในอายุ 17 จะมองสถานการณ์นี้เป็นยังไง ซึ่งพอมันบังคับให้เราทบทวนเพอร์สเปกทีฟตรงนี้แล้วว่ามันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเยอะๆเลย The Race of Civilization อารยะแข่งขัน พรีออเดอร์พร้อมกันได้แล้วทั่วประเทศ